กรมกิจการพลเรือนทหารเรือกองทัพเรือมีภารกิจสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและอย่างร่วมสร้างทัศนคติที่ดีของประชาชนที่มีต่อกองทัพเรือค่ะพลเรือโทอดิเรกชมพูนุชเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือพร้อมด้วยนายทหารเรือกรมกิจการพลเรือนทหารเรือให้การต้อนรับคณะหน่วยงานและผู้แทนจากองค์กรต่างๆที่มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสวันครบรอบสถาปนากรมกิจการพลเรือนทหารเรือกองทัพเรือครบรอบปีที่ 20 ณ หอประชุมกองทัพเรือโดยพลเรือเอกชุมพลวงศ์เวคินประธานคณะที่ปรึกษากองทัพเรือเป็นผู้แทนผู้บัญชาการกองทัพเรือกล่าวเปิดงานภารกิจกรมกิจการพลเรือนทหารเรือมีหลายอย่างนะคะอาทิสร้างทัศนคติที่ดีของประชาชนต่อกองทัพเรืองานอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและภารกิจเร่งด่วนในการบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมผ่านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ